วัสดีค่ะเราก็จะมาทำเป็นเนยถั่วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเนยถั่วนะคะวันนี้ค่ะเนยถั่วโกโก้นะคะต่อไปเราก็จะมาทำเนยนะคะเนยถั่วโกโก้แหละใส่ถั่วเดียนที่เราคั่วแล้วอบแล้วต่อไปใส่น้ำตาลทรายต่อไปใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะอันนี้คือเนยถั่วของเรานะเนยถั่วที่เราตำไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทากันเลยเนาะทาเนยถั่วให้ตากล้องเรากินก่อนเลยตากล้องของเราว่างนะ